สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการใช้งาน EnglishMate อย่างคร่าวๆครับก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราจำเป็นต้องเตรียมให้พร้อมจะมีด้วยกันทั้งหมด3อย่างด้วยกันอย่างแรกคือตัวโปรแกรม EnglishMate ซึ่งถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมขอ install ให้เรียบร้อยเสียก่อนโดยสามารถดูคลิปวิธีการติดตั้งโปรแกรม EnglishMate ได้ตามลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างซ้ายของหน้าจอครับอย่างที่2คือบัญชีผู้ใช้งานและอย่างสุดท้ายก็คือแผ่นภาพยนตร์โดยแผ่นภาพยนตร์นี้เราสามารถขอยืมได้จากห้องสมุดห้องคอมพิวเตอร์หรือจากคนที่รับผิดชอบในการดูแลแผ่นภาพยนตร์ของเราครับเมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วหน้าแรกที่เราจะเจอนั้นจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ให้เรากรอก username และ password ของเราลงไปเพื่อลงชื่อเข้าใช้งานซึ่งถ้าเกิดเราจำ username หรือ password ไม่ได้ให้เรากดที่ forget passwordเพื่อทำการตั้งรหัสผ่านของเราใหม่ครับพอเข้ามาที่หน้าแรกแล้วเราจะเห็นได้ว่าเรายังไม่ได้ใส่แผ่นภาพยนตร์ลงไปเพราะฉะนั้นโปรแกรมก็จะแจ้งเตือนมาว่าเรายังไม่มีแผ่นภาพยนตร์อยู่ในเครื่องครับซึ่งเราก็จำเป็นต้องใส่แผ่นภาพยนตร์ลงไปแล้วให้เรากดที่ปุ่ม reload 1 ครั้งจากนั้นให้รอสักครู่ระหว่างนี้โปรแกรมจะอ่านแผ่นภาพยนตร์เพื่อหาว่าเราใส่แผ่นภาพยนตร์เรื่องใดลงไปทีนี้เมื่อโปรแกรมตรวจแผ่นเรียบร้อยก็จะมีปุ่มสีปรากฏขึ้นมาซึ่งแต่ละปุ่มก็จะแทนภาพยนตร์แต่ละตอนที่เราสามารถเล่นได้อย่างเช่นในกรณีนี้ผมใช้เรื่อง Rio ที่มีทั้งหมด3ตอนก็จะมีอยู่3ปุ่มอย่างที่เห็นครับจะสังเกตได้ว่าปุ่มทั้งหลายจะมีอยู่2สีก็คือสีฟ้ากับสีแดงซึ่งความหมายของปุ่มสีฟ้าก็คือเราสามารถดูภาพยนตร์ตอนนี้ได้ส่วนสีแดงนั้นก็คือเรายังดูไม่ได้ครับการที่เราจะดูได้นั้นเราจำเป็นต้องดูบทก่อนหน้าและทำแบบทดสอบให้ผ่านก่อนเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มดูตอนที่1กันเลยดีกว่าครับพอเรากดปุ่ม play แล้วหน้าจอก็จะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นส่วนที่ฉายตัวภาพยนตร์ส่วนทางด้านขวาจะเป็นแถบเครื่องมือของ EnglishMate ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับตัวภาพยนตร์นั้นจะมีเสียงและมีคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษซึ่งระหว่างที่เราดูเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฟังไม่รู้เรื่องหรือไม่เข้าใจว่าภาพยนตร์นั้นกำลังพูดอะไรกันอยู่ให้เรากดหยุดภาพยนตร์ซึ่งวิธีการนั้นก็สามารถทำได้ด้วยการกดปุ่ม Space Bar หรือไม่ก็คลิกที่หน้าจอภาพยนตร์1 ครั้งพอภาพยนตร์หยุดก็จะมีคำแปลภาษาไทยขึ้นมาให้และในบางครั้งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าคำศัพท์บางคำจะถูกเน้นด้วยสีต่างๆกันโดยคำศัพท์ที่ถูกเน้นเหล่านี้คือคำศัพท์ที่โปรแกรมตั้งใจจะสอนให้พวกเรารู้นั่นก็แปลว่าคำพวกนี้คือคำที่มีโอกาสจะไปอยู่ในแบบทดสอบท้ายบทและเราก็ควรที่จะจดจำความหมายและการใช้งานของคำศัพท์เหล่านี้ให้ดีส่วนการที่ใช้สีต่างๆมาในคำศัพท์นั้นก็เพื่อบอกว่าคำแต่ละคำนั้นมี part of speech เป็นอะไรครับซึ่งเราจะใช้สีน้ำเงินเป็นตัวบอกว่าคำที่เน้นนั้นเป็นคำนามใช้สีแดงเป็นตัวบอกว่าเป็นคำกริยาใช้สีเขียวเป็นตัวบอกว่าเป็นคำคุณศัพท์และใช้สีน้ำตาลเพื่อบอกว่ามันเป็นคำวิเศษนอกไปจากนี้ก็ยังมีการใช้สีม่วงเพื่อใช้เน้นกลุ่มคำที่มีความหมายเฉพาะหรือพวกสุภาษิตที่ใช้กันในภาษาอังกฤษครับกลับมาดูเจ้าแถบทางด้านขวามือกันบ้างเราจะเห็นได้ว่าทางขวามือนี้จะมีรายการคำศัพท์อยู่มากมายซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็คือรายการคำศัพท์ที่โปรแกรมคิดว่าพวกเราควรรู้นั่นเองครับโดยจุดเด่นของมันก็คือถ้าหากเราอ่านคำแปลคำไหนแล้วไม่เข้าใจหรือถ้าหากอยากรู้ว่าในหนังนั้นคำนี้ถูกพูดไปตั้งแต่เมื่อไหร่เพียงแค่เราคลิกไปที่คำศัพท์คำนั้นภาพยนตร์ก็จะข้ามไปยังเล่นตอนดังกล่าวให้ทันทีครับและนอกจากคำศัพท์แล้วถ้าเกิดเราต้องการเราสามารถเลือกที่จะกระโดดไปยังคำบรรยายไหนๆก็ได้ด้วยการคลิกที่แถบ Subtitle ตรงนี้และหลังจากนั้นเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะข้ามไปยังตรงไหนของภาพยนตร์ครับสำหรับบางคนที่อาจจะงงว่าทำไมตอนเพิ่งเปิดภาพยนตร์เรื่องใหม่ขึ้นมานั้นถึงไม่มีคำศัพท์หรือคำบรรยายอยู่เลยก็ขออธิบายไว้ว่าการที่คำศัพท์หรือคำบรรยายจะมาแสดงตรงนี้ได้นั้นเราต้องดูหนังตอนนั้นไปแล้วเสียก่อนจึงจะสามารถข้ามไปยังตอนนั้นได้ครับสำหรับคำศัพท์คำไหนที่ต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมเราก็สามารถคลิกที่แถบ question ได้ครับซึ่งพอคลิกเข้ามาเราก็จะเจอกับ dictionary ซึ่งเป็นการค้นหาออนไลน์ตัวอย่างเช่นพอเราลองพิมพ์คำว่า awesome ลงไปและกด enter โปรแกรมก็จะค้นหาเอาความหมายมาให้ครับ
และถ้าเรามีจุดไหนที่สงสัยไม่ว่าจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับคำศัพท์เนื้อเรื่องหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเราก็สามารถเข้าไปถามใน Facebook และ Twitter ได้ตัวอย่างเช่นถ้าเรากดที่ Ask on Facebook เราก็สามารถถามคำถามที่หน้าเพจ Ask English ได้ทันทีครับแล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมไลค์กันด้วยนะครับกลับมาที่ตัวภาพยนตร์กันอีกนิดนึงครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าบทสนทนาในภาพยนตร์เร็วเกินไปเราสามารถลดความเร็วได้ด้วยการกดปุ่มที่อยู่ทางด้านล่างขวาของหน้าต่างโปรแกรมเราจะเห็นคำว่า slow อยู่ซึ่งพอกดปุ่มนี้ภาพยนตร์ก็จะเล่นด้วยความเร็วที่ลดลงเพื่อให้เราสามารถฟังบทสนทนาได้ง่ายขึ้นครับขออนุญาตข้ามมานิดนึงนะครับสมมุติว่าเราดูภาพยนตร์จนมาถึงช่วงหนึ่งแล้วและพบว่าตัวภาพยนตร์หยุดเล่นไปเองนั่นแปลว่าเรามาถึงช่วงท้ายของตอนนั้นแล้วให้เราลองสังเกตทางด้านขวาเราจะพบกับปุ่มสีน้ำเงินอยู่ใต้คำศัพท์หรือคำบรรยายที่เราเปิดเอาไว้ให้เรากดที่ปุ่มนั้นเพื่อเริ่มทำแบบทดสอบได้ทันทีเลยครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับตัวแบบทดสอบนั้นจะทดสอบจากสิ่งที่เราได้ดูไปก่อนหน้านี้โดยจะมีทั้งหมด5แบบด้วยกันแต่ว่าภาพยนตร์ในแต่ละตอนจะเลือกแบบทดสอบมาเพียง3 จาก 5แบบเท่านั้นครับสำหรับครั้งนี้การทดสอบแรกจะเป็นการเติมคำตอบในช่องว่างให้เราเลือกคำตอบที่เราคิดว่าถูกต้องที่สุดมาใส่ครับพอเราทำแบบทดสอบที่1เสร็จให้เรากดที่ปุ่ม next เพื่อข้ามมายังแบบทดสอบที่2ได้เลยโดยเราต้องอย่าลืมว่าเมื่อเราข้ามมาแล้วเราจะไม่สามารถกลับไปทำอีกครั้งได้นะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะทำให้มั่นใจก่อนว่าเราจะไม่มีการแก้ไขแล้วค่อยข้ามมานะครับสำหรับพาร์ทนี้คือการจับคู่ระหว่างคำศัพท์และความหมายตามที่เราได้เจอในภาพยนตร์เลยครับและก็เหมือนเดิมครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็ให้เรากด next อีกครั้งครับสำหรับการทดสอบสุดท้ายของบทนี้จะเป็นแบบปรนัยหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อ multiple choice ครับซึ่งเราก็ต้องเลือกคำตอบที่ถูกต้องจากตัวเลือกที่มีครับพอเราทำเสร็จแล้วก็ให้กด submit ได้เลยครับหลังจากนั้นโปรแกรมจะทำการตรวจแบบทดสอบให้เราทันทีเลยครับและถ้าหากว่าเราสามารถทำตามเงื่อนไขบางอย่างได้ครบเราก็จะได้รับรางวัลเป็นเสมือนเครื่องยืนยันว่าเราได้ผ่านเงื่อนไขบางอย่างแล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันละเอียดอีกครั้งหนึ่งตอนนี้มาดูที่ผลการตรวจกันก่อนดีกว่าครับถ้าหากว่าเราได้คะแนนเกิน 60% ของคะแนนเต็มก็แปลว่าเราผ่านการทดสอบนี้และได้สิทธิ์ในการดูตอนต่อไปแล้วครับซึ่งก็ทำได้โดยการกดปุ่ม proceed เพื่อดูตอนต่อไปได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดไม่ผ่านหรือว่าถ้าเกิดเราไม่พอใจในคะแนนเราก็สามารถกด retry this quiz ได้เลยครับและถ้าหากเราอยากรู้ว่าแบบทดสอบที่เราทำไปนั้นมีผิดตรงไหนบ้างเราก็สามารถเลื่อนลงมาดูที่ข้างล่างได้เลยครับตัวเฉลยจะมีบอกเอาไว้ว่าสำหรับข้อที่ตอบผิดนั้นที่จริงแล้วควรจะตอบว่าอะไรและสำหรับบางข้อก็จะมีคำอธิบายประกอบเพื่อให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นครับตอนนี้เรากลับมาที่หน้าแรกกันก่อนแล้วกันครับมาดูกันว่าไอสิ่งที่โผล่ขึ้นมาเมื่อสักครู่คืออะไรกันด้วยการที่เรากดปุ่ม back home เพื่อกลับมายังหน้าแรกของโปรแกรมครับจากนั้นก็เลือกที่แท็บ awards ในหน้านี้เราจะเห็นได้ว่าจะมีรูปที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่แล้วแต่ก็ยังมีอีกหลายๆรูปที่ยังไม่แสดงออกมาซึ่งเราสามารถเอาเมาส์ไปชี้ดูได้ครับว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รูปพวกนี้มาตัวอย่างเช่นอันนี้ beginner skill ก็จะมีบอกไว้ว่าเราต้องทำคะแนนให้ได้เต็มในการทำแบบทดสอบ1ครั้งซึ่งก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างอันนี้ limit break จะมีการบอกเอาไว้ว่าเราต้องมี level 10แล้วไอ้ level 10นี้คืออะไรให้เราลองกลับมาดูที่แถบ my profile จะเห็นว่ามีหลอดสีเหลืองๆและตัวเลขบอก level อยู่ซึ่งหลอดนี้ก็จะเพิ่มตามคะแนนของแบบทดสอบที่เราทำได้ครับพอหลอดเต็ม1ครั้ง level ก็จะเพิ่มขึ้นมา1 level ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับการที่เราดูภาพยนตร์เพื่อการเก็บเลเวลนั่นแหละครับการใช้งาน English Base นั้นเบื้องต้นก็คงมีเพียงเท่านี้ถ้ายังไงถ้าเกิดใครดูตอนที่1จบแล้วก็ไปต่อตอนที่2กันเลยครับ